ตอนนั้นที่เราไปต่อให้เจอรักแท้ลำไหนก็ตามสเปคเราอยู่ลำไหนก็ตามขออนุญาตกลับมาให้เอ็มมาเร่งให้หน่อยเดี๋ยวสีชมพูจ้านั่งรอตรงนี้ไปดำน้ำตรงนั้นมั้ย
งเลย ก็ได้